ถ้าคุณอยู่ในกรีกเมื่อ 2,500 ปีก่อนและมีคำถามที่ไม่มีใครตอบได้คุณจะไม่ไปหานักปรัชญาไม่ไปหากษัตริย์แต่จะเดินทางขึ้นภูเขาไปยังเดลฟีสถานที่ที่คนทั้งกรีกเชื่อกันว่าเป็นศูนย์กลางของโลกตรงกลางเมืองมีวิหารของเทพอพอลโลและในวิหารนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่คนทั้งกรีกเรียกว่าพีเทียหน้าที่ของเธอคือการพูดแทนเทพเจ้าเวลาที่มีคนอยากจะถามอะไรไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์นักรบหรือชาวบ้านก็จะเดินขึ้นเขามาหาเธอคำถามมีได้ทุกอย่างตั้งแต่ฉันควรออกไปรบไหมไปจนถึงฉันควรแต่งงานกับใครดีเมื่อถึงเวลาพีเทียจะนั่งอยู่บนเก้าอี้3 ขาอยู่เหนือรอยแยกในพื้นวิหารรอยแยกนั้นมีควันบางๆลอยขึ้นมาตลอดเวลาจนต้องมีนักบวชอยู่ข้างๆเพื่อแปลคำของเธอให้เป็นภาษาคนสิ่งที่น่าสนใจคือคำทำนายของเธอมักจะถูกต้องหรืออย่างน้อยก็ถูกตีความว่าตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆจนทำให้คนกรีกเชื่อว่าเธอมีพลังเหนือมนุษย์แต่คำทำนายของเธอไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตคนธรรมดามันเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของทั้งอาณาจักรหนึ่งในเรื่องที่โด่งดังที่สุดคือคำทำนายที่ให้กับกษัตริย์โครซุสแห่งลิเดียก่อนที่เขาจะยกทัพไปรบกับเปอร์เซียเขาเดินทางมาถามพีเทียว่าถ้าฉันทำสงครามกับเปอร์เซียฉันจะชนะไหมพีเทียตอบว่าหากท่านข้ามแม่น้ำไปจักรวรรดิใหญ่จะล่มสลายโครซุสได้ยินดังนั้นก็ดีใจเพราะคิดว่าพีเทียหมายถึงจักรวรรดิเปอร์เซียเขาจึงยกทัพข้ามแม่น้ำไปทันทีแต่สิ่งที่ล่มสลายกลายเป็นจักรวรรดิของเขาเองหลังจากพ่ายแพ้โครซุสถูกจับเป็นเฉลยและนั่นกลายเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่คนกรีกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้อย่าถามเทพถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจคำตอบอีกเรื่องหนึ่งคือคำทำนายที่ทำให้ทั้งกรีกรอดจากการถูกลุกลานเมื่อกษัตริย์ซาเทอร์ซิสแห่งเปอร์เซียเตรียมบุกเอเธนชาวเมืองรีบไปถามพีเทียว่าจะป้องกันอย่างไรเธอตอบว่าเทพอพอลโลมอบกำแพงไม้ให้ปกป้องพวกเจ้าตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจเลยว่ากำแพงไม้หมายถึงอะไรจนกระทั่งนายพลเอเธนคนหนึ่งตีความว่ามันหมายถึงเรือเขาจึงอพยพผู้คนทั้งหมดลงเรือและรวมกองทัพเรือไปตั้งรับที่ซาลามิสผลคือพวกเขาเอาชนะกองทัพเรือเปอร์เซียได้จริงๆกลายเป็นหนึ่งในชัยชนะครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของกรีกหลายคนเชื่อว่าคำพูดกำกวมของพีเทียคือสิ่งที่ทำให้คำทำนายของเธอไม่เคยผิดเพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผู้คนก็จะสามารถตีความให้เข้ากับผลลัพธ์ได้เสมอแต่เรื่องนี้มีจุดที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มสงสัยเพราะคนที่ไปเห็นพิธีเล่าคล้ายกันหมดในวิหารมีกลิ่นแปลกๆคล้ายไวน์หรือผลไม้และพีเทียจะเหมือนมึนงงก่อนพูดทุกครั้งจนกระทั่งในปี 2000 ทีมวิจัยจาก Geology และมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนำโดยนักธรณีวิทยาชื่อเยเลเซลิงกาเดบัวได้ตรวจสอบหินบริเวณเดลฟีอย่างละเอียดสิ่งที่เจอคือใต้พื้นวิหารมีรอยเลื่อน2 เส้นตัดกันพอดีรอยเลื่อนพวกนี้ปล่อยก๊าซเอทิลีนออกมาซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการมึนคลื่นไส้และเห็นภาพหลอนในระดับเบาๆพูดง่ายๆก็คือพีเทียไม่ได้ถูกเทพเจ้าสิงแต่กำลังมึนเพราะสูดก๊าซพิษที่ลอยขึ้นมาจากรอยแยกใต้พื้นนั่นเองเอทิลีนมีคุณสมบัติน่าสนใจมากสูดเข้าไปแค่นิดเดียวจะรู้สึกผ่อนคลายเหมือนฝันแต่ถ้ามากขึ้นจะเกิดภาพหลอนหรือพูดจาไม่รู้เรื่องนั่นอธิบายได้ว่าทำไมพีเทียถึงพูดเพ้อๆเหมือนคนละเมอทำไมเธอถึงหมดแรงหลังจบคำทำนายและทำไมทุกครั้งที่เธอพูดคนอื่นถึงได้กลิ่นแปลกๆในวิหารนักประวัติศาสตร์โบราณอย่างพูทาร์กซึ่งเคยทำงานในวิหารเดลฟีก็เขียนไว้ตรงกันว่ามีไอระเหยลอยขึ้นมาจากรอยแยกในหินซึ่งทำให้นักบวชหญิงเกิดภวังค์แห่งเทพเจ้ากลิ่นของมันหอมหวานและน่ารื่นรมคล้ายกลิ่นของไวน์แม้ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องของเคมีไม่ใช่เทพเจ้าแต่ไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับความจริงนี้ง่ายๆเพราะสำหรับชาวกรีกเดลฟีไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันคือศูนย์กลางของจักรวาลในตำนานบอกว่าเทพซุสปล่อยนกอินทรี2 ตัวจากสุดขอบโลกและพวกมันบินมาบรรจบกันที่ตรงจุดนี้จึงเรียกที่นี่ว่าออมฟาลอสสะดือของโลกและเชื่อว่าใต้พื้นนั้นคือลมหายใจของไกอาเทพีแห่งแผ่นดินดังนั้นต่อให้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์คนจำนวนมากก็ยังเชื่อว่าหมอกพิษที่ออกมาจากรอยแยกนั้นคือพลังของเทพเจ้าไม่ใช่แค่ก๊าซ
เมื่อเวลาผ่านไปหลายศตวรรษพลังของเดลฟีก็เริ่มจางลงบางปีพีเทียหมดสติเร็วกว่าปกติบางปีไม่มีควันไม่มีคำทำนายและเมื่อกรีกตกอยู่ใต้จักรวรรดิโรมันวิหารก็ถูกรื้อถอนเหลือเพียงซากหินและคำบอกเล่าไม่มีควันไม่มีเสียงแต่จุดที่พีเทียเคยนั่งยังอยู่ที่เดิมและเรื่องราวของเธอยังอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ในฐานะหญิงผู้พูดแทนเทพเจ้าแม้ว่าวิทยาศาสตร์จะบอกว่าเธอแค่มึนเพราะก๊าซพิษแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคำพูดของเธอเคยเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของกรีกจริงๆ